IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้ก็มาชมวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็ตั้งค่าผ่านมือถือสำหรับนาฬิกาตัวนี้นะครับที่เป็น Cine Link รุ่นนี้ก็เป็นดิจิตอล LED Clock นะครับสำหรับกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะตั้งค่าบ่อยๆนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วก็ซิงค์เวลากับเวลาโลกเลยนะครับทางเซิร์ฟเวอร์เขาทำไว้ให้เราติดตั้งเอาไว้แล้วไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยครับเขาจะทำงานอัตโนมัติแล้วก็เราสามารถตั้งปลูกผ่านมือถือควบคุมผ่านมือถือได้ด้วยนะครับง่ายดีผมเอามาตั้งค่าไว้ให้เพราะว่านาฬิกาแนวนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับผมเพิ่มไปแล้วนะผมจะลบแล้วก็ทำใหม่อีกรอบหนึ่งให้ดูนะครับอาจจะยาวนิดนึงคลิปนี้เป็นการตั้งค่านะครับผมจะลบอุปกรณ์ออกไปก่อนคอนเฟิร์มนะครับเราจะลบออกจากแอปนาฬิกาตัวนี้ใช้แอปที่ชื่อ Cine Link นะครับเดี๋ยวผมจะล็อกออฟออกให้ดูนะครับเราเข้ามาที่ Setting Lock Out Yes นะครับโอเคถ้าคุณใช้ใน Android แอปใน Android จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าพอผมลองโหลดแอปมาจาก Apple Store ของ iPhone จะกลายเป็นชื่อภาษาจีนนะครับผมก็เลยถือโอกาสทำใน Android ให้ดูนะครับแต่จริงๆภาษาในแอปเนี่ยเขาเป็นภาษาอังกฤษนะเลือกได้นะครับในขั้นตอนการเชื่อมต่อมาดูตรงนี้สังเกตดูตรงเนี้ยเขาจะเป็นไฟกระพริบ4 ครั้งหยุดแบบนี้ไม่พร้อมเชื่อมต่อนะครับเราจะต้องกดค้างในสเต็ปนี้อีกทีนึงนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงแอปก่อนนะครับก่อนอื่นให้คุณเข้ามาที่ Play Store ของ Android หรือเป็น Apple Store ก็ได้นะครับหลังจากนั้นค้นหา Cine Link ครับจะมีแอป Cine Link ตัวนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษติดตั้งเลยเราก็เปิดครับจะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับให้คุณเลือกเป็นก่อนอื่นนะให้คุณ Register ก่อนกดปุ่มนี้ Register แล้วเขาจะให้เราตามสเต็ปไปเลือกเป็นประเทศไทยนะครับแล้วก็ตามสเต็ปไปเรื่อยๆเขาจะให้ใส่อีเมลแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดจากนั้นจะมีเมลไปหาเมลคุณนะครับให้คุณเอาตัวเลขมาใส่ Verify แล้วก็ยืนยันสมัครเรียบร้อยเหมือนสมัครอีเมลมือสมัคร Account อื่นๆนะครับทุกท่านน่าจะทำเป็นอยู่แล้วก็ขอข้ามนะครับผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะล็อกอินเข้าใช้งานเลยตอนนี้เลือกประเทศไทยใส่อีเมลใส่รหัสภาษาอังกฤษครับเขามีแค่2ภาษาก็คือภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับล็อกอินหลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่แอปเหมือนหน้าจอก่อนที่ผมจะลบนะครับจะมีแท็บเมนูด้านล่างเป็นอุปกรณ์เราแล้วก็การแจ้งเตือนแล้วก็ข้อมูลของแอปนะครับสามารถเปลี่ยนพาสเวิร์ดได้ที่นี่อีเมลแล้วก็การตั้งค่าครับอันนี้ลบทิ้งได้นะครับกลับมาดูที่ device ตอนแรกเขาจะยังไม่มี2แท็บสปีกเกอร์กับคล็อกนะครับผมเพิ่งสร้างใหม่นะเราสามารถสร้างตอนแอดก็ได้นะครับในการเชื่อมต่อให้คุณเชื่อมต่อสายไฟก็คือสาย USB-C ก็ได้หรือเป็น Micro USB ก็ได้นะครับผมเสียบด้วย Micro USB ก็เหมือนกันตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับลองสังเกตดูด้านหลังเขาจะมีไฟเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็คือเป็นสีน้ำเงินครับเหมือนไฟ power นะครับส่วนไฟสีแดงเป็น state ว่าเวลาซิงค์หรือยังเนื่องจากว่าผมเพิ่งลบเขายังซิงค์อยู่นะครับถ้าเกิดเปิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยสถานะจะยังไม่ซิงค์กับ time zone time server อะไรประมาณนี้เขายังไฟแดงยังไม่ติดนะแล้วก็มีปุ่มด้านขวา3ปุ่มมีปุ่มเซตตรงนี้นะครับปุ่มเซตปุ่มดาวปุ่มอัพจะมีความหมายเล็กน้อยเราจะใช้ปุ่มเซตก่อนครับลองสังเกตที่ไฟนะครับเขาจะกระพริบติดต่อกันรัวๆเนี่ยครับต้องรัวๆแบบนี้แล้วค่อยหยุดนะครับประมาณ11หรือ12ครั้งนี่แหละนะครับกะประมาณเอาโอเคแล้วไฟด้านหน้าก็กระพริบนะครับหลังจากนั้นคุณก็เข้ามาที่มือถือครับกดเครื่องหมายบวกตอนนี้เขาจะเป็น AP Mode ก็คือนาฬิกาจะปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับกดที่ AP Mode
สังเกตรัวๆนี่ไม่ใช่นะครับอันนี้คือสเต็ปที่1 next เขาบอกว่ากดค้างไว้5วินาทีจะเข้าสู่ไฟแฟลชแล้วก็ไม่พอชจริงๆมันพอชนะก็ประมาณ12ครั้งแล้วค่อยหยุดนะครับกดติ๊กที่ verify ตรงนี้ด้านล่างแล้วก็ next ครับหลังจากนั้นใส่ Wi-Fi บ้านที่เราจะให้นาฬิกาไปเชื่อมต่อผมใส่ Macman 2 รหัสเรียบร้อยแล้ว next step ครับเราจะใช้ชื่อนาฬิกาตัวนี้เป็นชื่ออะไรนะครับผมจะใส่เป็น clock 1อย่างง่ายๆเลยครับ clock 1ส่วนหมวดเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนแรกมันจะยังไม่มีนะคุณต้องคลิกว่างๆเนี่ยเพื่อสร้างก่อนนะครับแบบนี้นะแล้วก็ add แต่ผมแอดไปแล้วผมก็เลือกเป็น clock นี่นะครับใส่ชื่อแล้วก็ใส่หมวดนะครับ start connect หลังจากนั้นเขาบอกว่าบังคับให้มือถือเราไปเชื่อม Wi-Fi ที่นาฬิกาปล่อยออกมานะครับกดเลือกหาชื่อ Wi-Fi ที่นาฬิกาปล่อยออกมานะครับเจอแล้วตัวนี้ CineLink Product นี่นะครับเชื่อมต่อรหัสเริ่มต้นของ CineLink Wi-Fi จะเป็น1234567นะครับรหัสเขาจะเป็น1234567ย้ำนะครับ1ถึง8นะครับเชื่อมต่อแล้วเราก็กลับมาที่แอปครับแอป CineLink นะครับตัวนี้แล้วก็ add device ครับเพื่อที่จะต่อไปอีก1สเต็ปนะครับเขาก็จะเริ่มประมวลผล config send network อยู่นะครับโอเคเรียบร้อย add แล้วเสร็จแล้วก็เราไม่ continue นะครับเราก็ back to home เลยนี่คือ add ไปแล้ว1อุปกรณ์เราจะเห็นนาฬิกาโผล่ขึ้นมาอยู่ในกลุ่มของ clock นะครับในหน้านี้เราสามารถแก้ไข category แก้ไขอะไรพวกนี้ได้กดที่3ขีดครับ expand list คุณจะเห็นกลุ่มหรือหมวดนะครับหมวด speaker หมวด clock หมวดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เราไม่แก้แล้วก็กดเมนูอื่นให้มันหายไปนะครับโอเคกดเข้าไปที่ clock ครับกดที่ปุ่ม control ตรงนี้นะคุณก็จะเห็นชื่อของนาฬิกานะครับแล้วก็เราสามารถปรับแต่งได้เล็กน้อยนะครับถ้าจะเปลี่ยนชื่อก็ตรงนี้ clock Wi-Fi ก็ได้ครับแบบนี้ก็ติ๊กถูกครับคอนเฟิร์มแก้ไขชื่อแล้วนะครับหลังจากนั้นถ้าต้องการซิงค์เวลาก็กดปุ่มนี้ถ้าเกิดว่านาฬิกาเขาไม่หยุดนะครับแนะนำให้กดปุ่มเซตอีกทีหนึ่งกดเซตค้างไว้ก็ได้ครับให้เขาหยุดนี่คือกลับมาเป็นนาฬิกาปกติเขาจะมีให้เลือกให้ปรับแต่งเล็กน้อยนะครับก็คือเลือกเป็นฟอร์แมตว่าเป็น12ชั่วโมงหรือ24ชั่วโมงด้านบนผมจะเลือกเป็น12ชั่วโมงเขาจะเปลี่ยนเป็น941นะครับDormancy ก็คือให้นาฬิกามีการพักจอดับนะครับหรือปิดหน้าจออะไรไปประมาณนี้ซึ่งเขาจะเป็นโหมดพักนะครับสักพักจอจะดับแต่ผมไม่เปลี่ยนนะผมเอาเป็นแบบจอติดตลอดเวลาก็คือปิดนะครับแล้วก็ Alarm Off ตัวนี้เอาไว้กดกรณีที่นาฬิกาปลุกเราเตือนเราสามารถปิดเสียงผ่านมือถือได้นะครับแล้วก็ Backlight Level เนี่ยก็คือความสว่างหน้าจอเนี่ยนะครับเราสามารถตั้งค่าผ่านมือถือได้ถัดมาแชร์ก็คือแชร์ให้ Account อื่นกรณีที่คนในบ้านเขาอยากควบคุมนาฬิกาตรงนี้ด้วยเราสามารถแชร์กันได้เหมือนแชร์กล้องนะครับอะลามตรงนี้เป็นการตั้งนาฬิกาปลุกนะครับเราสามารถตั้งได้ทั้งหมด6ช่องผมตั้งเอาไว้ว่า5:55ให้มีการปลุกที่นาฬิกาเครื่องนี้นะครับคุณสามารถตั้งได้รีพีททุกๆวันนะครับเนี่ยผมเลือกทุกๆวันเลย5:55ให้เตือนแบบนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะทำงานของเขาเองอัตโนมัติวนลูปทุกวันนะครับเราตั้งได้ทั้งหมด6แบบนะครับ6ช่องนะครับ
แล้วก็ถัดไปบลูทูธผมไม่แน่ใจว่ามันคือเมนูที่เอาไว้ทำอะไรนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาสามารถเชื่อมต่อควบคุมอุปกรณ์ประเภทบลูทูธได้นะครับซึ่งก็ไม่ได้สนใจเมนูนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของออโต้แบ็คไลท์ก็คือตั้งเวลาให้แสงเข้มแสงเบานะครับเช่นถ้าเราออโต้แบบนี้นะครับแสดงว่าตอนที่เป็น1 ทุ่มหรือ19 นาฬิกาเขาก็จะดิมมิ่งลงจอสว่างน้อยลงเป็น0นะครับพอตื่นเช้ามาตอน7 โมงแสงก็สว่างเพิ่มขึ้นเป็นเบอร์3นะครับถ้าต้องการแบบนี้ก็คอนเฟิร์มแต่ถ้าไม่ก็ปิดครับผมไม่ได้ต้องการที่จะปรับแสงนะครับแบบนี้แหละตอนนี้เฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชัน 1.1.4 อยู่นะครับเป็น Simple Clock จริงๆเลยมีเท่านี้แล้วครับดูง่ายๆซึ่งคุณสามารถเอาไปติดตั้งหลายๆจุดในบ้านได้ก็คือจุด1ต่อ1เครื่องแบบนี้ครับก็จะกลายเป็นแอดมาเยอะๆตามชอบสามารถตั้งเวลาแต่ละจุดได้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอนาคตเขาจะต่อยอดเป็นอะไรอีกหรือเปล่าเพราะว่ามันดูซิมเพิลมากๆน่าจะเอาไปคุยกับอุปกรณ์อื่นได้ตั้งซีนได้ควบคุมได้ถ้ามีการต่อควบคุมไปอีกได้มันจะเวิร์กมากๆเลยเหมือนมีต่ออุปกรณ์พ่วงอะไรประมาณนี้ครับแต่ยังไม่มีนะสังเกตดูไฟนะครับไฟสีน้ำเงินติดแสดงว่าสถานะเขาออนปกติเป็น normal work นะครับส่วนสถานะสีแดงก็คือเชื่อมต่อ time sync ได้ก็ดูเหมือนว่ามีการซิงค์เวลาอย่างถูกต้องแล้วล่าสุดเร็วๆนี้อะไรประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วไม่ได้เชื่อมต่อ time sync เนี่ยเขาก็จะไม่ขึ้นสีแดงนะครับเท่าที่ผมสังเกตก็ประมาณนี้ครับส่วนกรณีที่คุณต้องการที่จะควบคุมผ่านปุ่ม3ปุ่มด้านหลังโดยไม่เชื่อมต่อมือถือนะครับคุณก็สามารถทำได้เหมือนกันปุ่มบนเนี่ยสามารถที่จะกด1 ครั้งก็ได้หรือกดค้างก็ได้ลักษณะเมนูก็จะต่างกันถ้าคุณกด1 ครั้งไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเป็นการปรับแสงครับความสว่างเบอร์5นะครับความสว่างจะเพิ่มขึ้นเราก็ลดโดยการกดปุ่มลงครับปุ่มกลางนะครับความสว่างก็จะลดลงประมาณนี้นะครับลักษณะตัวเลขเขาก็จะบอกว่า brightness นะครับ BL 4ค่อนข้างสว่างเลยนะครับส่วนกรณีที่คุณต้องการที่จะกดค้างนะครับผมจะกดค้างปุ่มกลางก่อนนะคือปุ่มดาวนะครับตัวนี้สังเกตดูเขาก็จะปรับเป็นชั่วโมงนะครับเป็นเวลานะกดอีกทีนึงก็จะเป็นเดือนวันนะครับกดอีกทีนึงตัวนี้ก็จะเป็นเดือนวันสลับไปนะครับนี่คือสลับไปมาระหว่างวันเดือนประมาณนี้กับเวลานะครับสลับไปสลับมาเป็นการเลือกโหมดนั่นเองนะครับกดค้างที่ปุ่มดาวนะตัวนี้โหมดก็จะเป็นโหมดค้างนะครับผมจะลองกดอัพนะตัวนี้ปุ่มอัพคือปุ่มอัพปุ่มบนนะครับตัวนี้ปุ่มอัพนะปุ่มอัพถ้ากดปุ่มอัพค้างครับจะเป็น LP on ครับสักครู่ไฟก็จะดับนะครับก็คือดับไปแล้วเวลาที่เราจะให้ตัวหนังสือสว่างขึ้นมาอีกตัวเลขสว่างนะครับต้องมากดปุ่มบนอีกครั้งทุกๆครั้งจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นการเซฟพลังงานแต่จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นเรากด LP off ไปเลยครับก็จะเป็นตัวเลขติดตลอดนะครับส่วนปุ่มเซตเป็นการเซตเวลาปุ่มเซตกดไปไม่มีอะไรครับต้องกดค้างนะครับปุ่มเซตถ้ากดค้างแวบเดียวเนี่ยเขาจะยังไม่เข้าสู่โหมดการเชื่อมต่อปกติที่เชื่อม Wi-Fi นะครับเขาจะเข้าสู่โหมดการตั้งเวลาอันนี้ตั้งชั่วโมงครับตั้งนาทีตั้งเดือนตั้งวันครับแค่กดไปเรื่อยๆครับเวลากดค้างเข้าโหมดแล้วถัดไปก็คือเราสามารถกดขึ้นลงเพื่อเลือกได้เลยนะครับแล้วเราก็กดเซตต่อไปเพื่อไปโหมดต่อไปอันนี้ปีครับ2024นะครับแล้วก็กดต่อไปกดต่อไปกลับวนกลับมาครับที่ตั้งเวลาไม่ออกนะครับถ้าต้องการจะให้ปิดโหมดการตั้งค่าก็คือกดปุ่มเซตค้างโอเคนี่กลับมาปกติครับเป็นวิธีการใช้งานนาฬิกาแบบดิจิตอลดูซิมเพิลดี
มีแอปบนมือถือให้ตั้งค่าด้วยนะครับก็ดูเหมือนค่อนข้างดูดีนะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับส่วนอื่นๆจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้จะมีการตั้งค่าของแอปสามารถที่จะตั้งค่าอื่นๆตามนี้ได้มีเท่านี้ครับค่อนข้างใช้งานง่ายดูเหมือนว่าเขาจะออกแบบมาให้ใช้งานเยอะๆเพราะว่าสังเกตดูมีปุ่มค้นมีพื้นที่ว่างๆดูซิมเพิลดีเข้าใจว่าน่าจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยลองเข้าไปดูในหน้าร้านเขานะครับเป็นยี่ห้อ Zini Link มีหน้าร้านด้วยนะครับส่วนผมเนี่ยสั่งมาจากออนไลน์ก็เอามาใช้ประโยชน์นี่แหละถ้าเกิดดูเวิร์กดีก็จะสั่งเพิ่มนะครับเอามาให้ชมประมาณนี้เป็นวิธีการตั้งค่าด้วยตัวเองไม่ยากครับทำได้ทั้งใน Android แล้วก็ Apple นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ